Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm making a steak and pork belly for my lunch. So, you guys ready? My lunch is steak, lunch, and my yummy pork belly for my lunch today. Look really good. Be back. Lunch louse.ส่วนสเต็กของเราจะใช้แค่น้ำมันหอยนะคะน้องๆวันนี้เราจะทำสเต็กแบบง่ายๆนะคะน้องๆเราทำแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากกลิ่นหอมมาก
นาดนี้กำลังพอดีที่พี่ติ๋มชอบนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบเบลดังก็ทำสุกกว่านี้ก็ได้นะคะแต่นี่พี่ติ๋มชอบแบบนี้กำลังน่าทานเลยค่ะสีน่าทานมากค่ะเดี๋ยวเราไปทานลั้นกันค่ะส่วนน้ำจิ้มเราก็มีนี่นะคะซอยซอสธรรมดาค่ะแล้วก็อันนี้นะคะน้องๆนี่แหละค่ะจะเป็นน้ำจิ้มของเราวันนี้เป็นไงคะกับข้าวลันช์เราน่าทานไหมคะปาขันน้องๆไปทานลันช์กันค่ะร้านเราเสร็จแล้วอาหารเที่ยง